ดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระจอของ Oppo A37 นะครับนี่จอโดนมากระแทกแตกเละเลยนะครับนี่จอใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับผมขั้นแรกเราก็ต้องเอาที่ใส่ซิมการ์ดออกก่อนนะครับนี่นะครับหลังจากนั้นเราก็มาแกะน็อตนะครับแกะน็อตนี่นะครับแกะแบตออกก่อนนะครับ
ถเครื่องเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วเราจะมาประกอบหน้าจอกันนะครับทดลองกดปุ่มดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามที่นิ้วมือเรากดหรือเปล่าโอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการทำงานต่อไป เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ